คนเยอะมากนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะทุกคนก็อยากจะไปประเทศลาวนะคะ เยอะจังเลยคุณแม่ไปเที่ยวประเทศลาวเหรอคะหรือว่าเป็นคนลาวเหรอคะเยอะมากเยอะมากเยอะจริงๆโอ้ยก่อนจะได้ไปปะน้อพี่น้องก่อนจะได้ข้ามไปประเทศลาวปะน้อนี่เนาะสมัครหลายค่ะแขกคนเยอะมากเลยค่ะทุกคนจะนั่งลำเรือทุกคนครับบรรยากาศนะคะนะครับปั่นเรือโดยสารเรือถ้ามีเอิญบางเรือนะครับปั่นห้องเอิญวายเรือบางเอิญวายเรือโดยสารเรือถ้าเป็นเรื่องขอนแก่นสารคามเรือบ้าจะได้ไปบนเรือเขาไปแล้วครับบอกสมัครขาบ้านแน่แท้ไปค่าออกนอกประเทศ20 บาทดูนะคะลูกเล็กเด็กเล่นร้องไห้จะไปบรรยากาศนะคะที่เป็นประเทศลาวนะคะคนเยอะมากก็คือค่าภาษีของเมืองเขาเพิ่มบางเหยียบแผ่นดิน9 บาทเงินเท่าเดิม9 บาทแล้วก็ค่าเรือเขากลับมาอีก60รวมแล้วเป็น80ไป80มา80คนหนึ่งสรุปก็คือกำลังเคลื่อนค่ะท่านผู้ชมกำลังเคลื่อนค่ะกำลังเคลื่อนนะคะกำลังเคลื่อนนะคะอันนี้คือการใส่ใจตัวยันเทินมาเถอะบรรยากาศนะคะนะครับเราต้องยกให้ไปยิ้มได้กำลังเบียดเสียดกันนะคะของพี่น้องยกขาไปก็ใช้พลังตัวเบาค่ะมาแล้วค่ะเริ่มมันเจอบันไดแล้วค่ะเริ่มเจอบันไดแล้วค่ะโอ้โหค่ะท่านผู้ชมคนเบียดเสียดคนเยอะมากนะครับวันนี้ประชาเป็นประเทศลาวนะคะคนเยอะจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่ายูในโต๊ะข้างในได้ยังไงอย่ายูมาเด้อจ้าเดี๋ยวจะตกบันไดได้จ้าค่อยๆไปค่ะค่อยๆไปค่ะว่างแล้วค่อยเดินมานะคะดูสิท่านผู้ชมวันนี้คนเดินทางเยอะมากค่ะนิ่งกันหน่อยมาได้มึงนิ่งกันหน่อยเว้ยจ่ายกันดีนะพ่อตอนนี้จะปล่อยถ่ายแล้วปล่อยกันแล้วกำลังเคลื่อนไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะโคมหัวตายค่อยๆเดี๋ยวจ้าค่อยๆขันตรงลงไปขึ้นอย่างค่ะขันเขาจะเป็นประเทศลาวเขาจะไปทางไหนคือฝั่งนี้ตรงเลยบ่ค่ะแต่ตุ้มไปนั่นเด็กค่ะอ๋อให้ลงตรงเลยเนาะดูนะคะบรรยากาศนะคะกว่าเราจะได้เดินทีละก้าววันนี้คนเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชมเยอะจริงๆไม่เคยพบเคยเจอนะคะเลยนะคะนี่ก็ได้ไปใส่ไปขวานี่ไปล้างน้ำกันเกิดหรือเปล่าไปทำการ2 ลำโอ้ยอย่าพึ่งค่ะคุณแม่ค่ะหนูจิตโตนี่ก็ไปเล่าได้ฟังนะก็ไปเล่าได้บ่มันเปิด2 ลำนะอ๋อเปิด2 ลำบ่ก่อนเปิดแค่นี้คนแออัดมันก็โอ้ยแออัดหลายเนาะอันนี้เจ้าสิเมื่อเล่าบ่มานมัสการพระธาตุบ่มาครับงาฟังมาทาดุลแล้วบ่นี้นะบ่มาทาดุลแล้วบ่น่ากระบาดนะนี่ค่ะเอาแล้วเมื่อกี้เก็บตั๋วแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เก็บตั๋วนะคะดูคนเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม
โอ้เยอะมากเริ่มเห็นแม่น้ำโขงแล้วนะคะเริ่มเห็นแม่น้ำโขงแล้วนะคะน้ำโขงกว้างใหญ่ไพศาลบ้านที่เมืองนองมีคนเยอะมากเลยอย่าซุกอย่ายูเด้อพี่น้องอย่าซุกอย่ายูเด้อคอยยันคอยโตกอย่าซุกเด้อห้ามซุกห้ามยูค่อยๆย่างเด้อค่อยๆย่างเด้ออย่าซุกห้ามซุกห้ามยูเด้อนี่บันไดแห่งสูงแห่งสั้นเด้อนี่ไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆลงนะคะท่านผู้ชมค่อยๆเดินนะคะคุณยายค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินนะคะลูกเล็กน้อยย่านลงคุณพ่อคุณแม่ได้บ้านนี้น้องคุณแม่โอ้เริ่มเย็นแล้วนะคะท่านผู้ชมเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวสวยๆแล้วสวัสดีค่ะคุณยายอันนี้คนไทยคนลาวค่ะสบายดีค่ะคุณยายสบายดีเมื่อนี้มาอย่างค่ะมาไหว้พระธาตุพนมเรากัดจิเมื่อมันบอกคุณยายแล้วมือล่าวแล้วหนูก็จะไปไหว้อันฟังเล่าได้เมื่อนี้นะไปโลดไปหาของดีเมืองลาวไปโลดอย่าซุกอันมุขใครจะไปบ้านบ้านยังก่อพี่น้ำดึงสินเขาจะไปบ้านยังบ้านปากเซ่บังไฟอยู่ไก่อยู่ปะค่ะจะไปทำบุญได้นี่มูเขาจะไปกรแล้วมึงจะจิไปนี่ก่อนมูใครเนี่ยไปน้ำกลให้เจ้าปากเซ่บังไฟไปหอดจักรีโทษติดบอมีคืนอยู่บอกคุณแม่มีคืนอยู่บอกมีลูกมาบติดหรอมีลูกทรายอยู่บ่นี่อยู่ตามหาตะลูกทรายแล้วคุณแม่เนาะถ้าเพื่อนอยากได้ลูกไผ่เมืองไทยสนอแม่ไปทำข้าวน้ำหาตะลูกทรายก็เจ้าหน่อยบ้านพี่เมืองนอกเนาะคุณยายเนาะคุณแม่เนาะตะกอนกับเป็นประเทศเดียวกันได้นี่เป็นผีเสื้อเดียวกันเนาะคุณแม่เนาะนะพอถึงยุคฝรั่งเศสเราก็ถึงมีการแบ่งแยกดินแดนนะคะ จริงๆแท้ที่จริงแล้วเราก็เป็นพี่น้องกันนะคะพี่น้องป้องปายนะคุณแม่เนาะกำลังเคลื่อนแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้คนหลั่งไหลขึ้นมานี่คือแรงศรัทธานะคะท่านผู้ชมคะแรงศรัทธาจากพี่น้องคนเมืองลาวนะคะได้มีความศรัทธาแล้วก็ได้เข้ามากราบไหว้มัสการองค์พระธาตุท่านผู้ชมวันนี้จะกลับแล้วนะคะมาตั้งแต่จากโมงคุณยายคุณแม่มาตั้งแต่จากโมงค่ะ8 โมงมาตั้งแต่8 โมงบอกโอ้กราบแล้วคนหลายครั้งอยู่บอกค่ะยุคองค์พระธาตุนะคะหลายโอ้นี่ก็ได้เวลาเมื่อแล้วเนาะอันเวลาเพิ่นหอดจากโมงค่ะทางเรือนี่ถึงจากโมงค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่อันฝากลูกไผ่ได้เด้อลูกไผ่บอกผู้นี่กระเป๋าลูกไผ่แผ่นผมสั่นเด้หัวโปกกระโหลกไผ่เด้คุณแม่พี่จีนนี่ไปหอดคุณยังขีดไปแปลงร่างเป็นเซรามูนยังขีดสวยยังมาแล้วคุณแม่เองก็ขีดจำบ่ได้พุ่นล่ะเอาผมจะกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยค่ะท่านผู้ชมเย็นสบายเลยนี่คือพระแม่คงคาเนาะพระแม่คงคาสายน้ำหลักเรื่อยๆนะที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนไทยคนลาวสองฝากฝั่งนะฮะ5 นาทีได้แล้วครับสวยสุดยอดเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่จ้าคุณแม่จะไปเที่ยวลาวหรือว่ากลับเมืองลาวกลับบ้านลาวจ้าคนลาวก็มีความศรัทธากับองค์พระธาตุเยอะเหมือนกันเนาะคุณแม่เนาะคนเราทำมาทุกปีไหมคุณแม่ครับไม่แล้วแต่ปีเหรอคะปีที่แล้วได้มาไหมคะโอ้องค์พระธาตุเราศักดิ์สิทธิ์มากเลยเนาะนะถือว่าสุดยอดเลยหนูจะไปบ้านอันปากเซ่บังไฟโอ้แม่เลยบ้านใหญ่อยู่ปากหนูจะบ่หลงบอกกับหนูไปคุณนะเซ่บังไฟปากเซ่บังไฟไปทำบุญมื้อนี้ไปผาป่าแต่ถ้าพี่น้องน่ะไปก่อนแล้วจ้าบ้านแม่กับวันที่13อันพวกลูกตั้งแต่จิตน้ำไปจ้ามูก็ไปพอดก่อนแล้วโฆษณาบุญน้ำวันที่13บุญบ้านแม่บ้านแม่บ้านใหญ่บ้านเราสูงละคนไทยบ้านเราสูงหรือ
เป็นเผามงป่ะแม่ จ้าเผามง โอ้หนูอยากไปเที่ยวเด้อยากไปหาคุณแม่ ไป เด้ แม่ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมมิตรภาพความเอื้ออาทรของคน 23 คนอีสานเราคนลาวคนอีสานเรานิสัยจะคล้ายๆกันความเอื้ออาทรความมีมนุษยสัมพันธ์เพิ่งเจอวันแรกครั้งแรกนะ แต่ว่าน้ำจิตน้ำใจดีมากเลย นี่คือนิสัยของคนไทยคนลาวนะคะ น้ำใจเป็นหลักเนาะคุณแม่เนาะ จ้า เออเริ่มออกแล้วนะคะ รู้สึกว่าอีฉันยืนตรงนี้นานแล้วเนาะกี่นาทีแล้วพี่น้ำเต้า มันเป็น50แล้วมั้ย ต้องรอก่อนตัวนี้ช่วงกักผู้โดยสารไว้นะคะ รอเรือ ให้ไปตามความสวยหรือเปล่าเนี่ยพอเคลื่อนแล้วค่ะเคลื่อนแล้วค่ะเคลื่อนแล้วค่ะ เบิ่งเด้อ เคลื่อนแล้วค่ะพี่น้อง ไปย้าย เบิ่งเด้อคุณแม่ มีลูกน้อยเนี่ยจับแขนดีๆเด้อจับแขนดีๆเด้อคุณแม่จ๋าเออสุดยอดเลยถึงแล้วนะคะ เล็กหน่อยมัน ถึงแล้วนะคะถึงแล้วนะคะโอ้ยทำไมเลิศแท้ร้อนมากลงไปเรืออันนี้ไม่ใช่เรือนะคะ เป็นโป๊ะค่ะท่านผู้ชมอันนี้เรือนะคะพี่น้ำเรารีบลงเลยพี่น้ำรีบลงเลยเดี๋ยวไม่ได้ลง ระวังหัวเด้อครับระวังหัวเด้อ อันนี้เริ่มลงเรือแล้วนะครับขยับในค่ายหนูลงน้ำในค่ายให้ ครับไม่ไหวก็พอครับ ขยับให้หนูขยับหน่อย ถอยหลังนะครับผู้โดยสารถอยหลังนะอยู่หลังเส้นเหลืองเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตกน้ำครับ กีฬาให้เพื่อนลงก่อนแป๊บนึงขอโทษหลายๆเด้อค่ะขอโทษหลายๆเด้อเลยพี่น้ำเรามาแม่ กันนะข้างหลังนะแป๊บนึงครับเรือแป๊บเดียวครับไม่เกิน1 นาทีครับ อุ้ยตายแล้วพี่น้ำพายุฟังหน่อยสิไปยังไงนะบัดนี้โอ้พี่น้องเต็มลำเรือเลยนะคะพี่น้ำไปก่อนเด้อ